ตอนติดตั้งไม้รั้วเชอร่าเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับใช้ในการติดตั้งไอเดียติดตั้งรั้วสไตล์คลาสสิกเพิ่มความเท่ด้วยหมวดอลูมิเนียมไม้รั้วเชอร่าชายไลท์รุ่นคลาสสิกลายเซียนเริ่มต้นด้วยการติดตั้งโครงเหล็กระยะโครง60เซนติเมตรก่อนทำการติดตั้งไม้รั้วเข้ากับโครงเหล็กให้ใช้เส้นเอ็นขึงเพื่อกำหนดระดับการติดตั้งไม้รั้วจากนั้นวางไม้รั้วเชอร่าแผ่นแรกให้อยู่บนเส้นเอ็นและวัดระดับน้ำเพื่อให้ได้แนวดิ่งทำการยึดไม้รั้วเชอร่าด้วยชุดสกรูชนิดพิเศษเพิ่มความเท่ด้วยใส่หมุดอลูมิเนียมปิดหัวน็อตให้นำเศษไม้มาทำสเปเซอร์กำหนดระยะห่างระหว่างแผ่นให้เท่ากันใช้วิธีนี้ติดตั้งจนเต็มแผงตามแบบที่กำหนดไอเดียติดตั้งรั้วสไตล์มินิมอลสวยไร้รอยต่อด้วยความยาวของไม้รั้ว4เมตรไม้รั้วเชอร่ารุ่นโมเดิร์นผิวเรียบสีรองพื้นน้ำตาลการติดตั้งโครงเหล็กระยะโครงไม่เกิน40เซนติเมตรหลังจากนั้นตัดไม้รั้วให้ได้ตามขนาดที่กำหนดขัดรอยตัดให้พื้นผิวเสมอกันและทาไพรเมอร์เชอร่าเพื่อปกป้องความชื้นเข้าสู่เนื้อไม้เริ่มติดตั้งไม้รั้วเชอร่าโดยใช้ไม้วัดระดับน้ำเพื่อให้ได้แนวราบการติดตั้งไม้รั้วแผ่นถัดไปให้นำเศษไม้มาทำสเปเซอร์กำหนดระยะห่างระหว่างแผ่นให้เท่ากันและยึดด้วยสกรูเชอร่าฟิกซ์ W32 ให้จมลงในเนื้อไม้ตามระยะโครงติดตั้งจนเต็มแผ่นตามแบบที่กำหนดขั้นตอนเก็บรอยหัวสกรูเริ่มด้วยการขัดผิวให้เรียบนำเชอร่าฟิกซ์ผสมกับน้ำคนให้เข้ากันจากนั้นนำมาโป้งหัวสกรูรอให้แห้งแล้วขัดเก็บงานด้วยกระดาษทรายทาเชอร่าไพรเมอร์เฉพาะที่รูสกรูเพื่อปกป้องความชื้นเข้าสู่เนื้อไม้หลังจากนั้นจึงทาสีจริงเชอร่าเพ้นทาทับ 2-3 รอบจะได้รั้วแนวนอนและสีตามแบบที่ต้องการไอเดียติดตั้งรั้วสไตล์ Natural Living ด้วยไม้รั้วเชอร่าชายไลท์รุ่นโมเดิร์นสีโอ๊กติดสลับกับสีโอ๊กแดงการติดตั้งโครงเหล็กระยะโครงไม่เกิน40เซนติเมตรหลังจากนั้นตัดไม้รั้วให้ได้ตามขนาดที่กำหนดและทาไพรเมอร์เชอร่าเพื่อปกป้องความชื้นเข้าสู่เนื้อไม้วัดระยะตามที่ต้องการสำหรับไม้รั้วเชอร่าสีสำเร็จคุณใช้สว่านเจาะนำลึกประมาณ 3-5 มิลลิเมตรเพื่อใช้ในขั้นตอนของการเก็บหัวสกรูให้สวยงามเริ่มติดตั้งไม้รั้วเชอร่าโดยใช้ไม้วัดระดับน้ำเพื่อให้ได้แนวราบและยึดด้วยสกรูเชอร่าฟิกซ์ W32 และติดตั้งสลับสีตามแบบที่ต้องการจนเต็มแผงตามแบบที่กำหนดขั้นตอนเก็บรอยหัวสกรูเพิ่มความเนี๊ยบด้วยการเจาะรูเรียงโป๊สีด้วยดอกสว่านเบอร์8และทาเชอร่าไพรเมอร์เฉพาะที่รูสกรูเพื่อปกป้องความชื้นเข้าสู่เนื้อไม้นำเกรียงที่เจาะรูไว้มาทาบลงบนรูเจาะสกรูใช้เชอร่าฟิกซ์โป้หัวสกรูรอจนกว่าจะแห้งและขัดเก็บงานด้วยกระดาษทรายใช้ผู้กันเก็บงานด้วยสีเก็บงานเชอร่าจะได้ไม้รั้วเชอร่าที่เนี๊ยบสวยงาม